มหัศจรรย์เลข100ผมคิดว่าในบรรดาข้อมูลการเรียนหนังสือพาร์ทของคณิตศาสตร์แน่นอนว่าพื้นฐานมันสำคัญบวกลบคูณหารมึงโตมาเป็นผู้ใหญ่แล้วว่ามึงบวกลบคูณหารหรือว่าทำอะไรพื้นฐานไม่ได้แน่นอนว่ามันชีวิตมึงอยู่ยากไม่มีใครต้องปฏิเสธแต่ว่าหลายๆคนที่ไม่ชอบคณิตศาสตร์เนี่ยบางทีก็จะมีบ่นว่าอันนู้นให้กูเรียนทำไมวะให้กูเรียนเรื่องพายทำไมวะให้กูเรียนแบบแคลคูลัสหรือว่าคำนวณพื้นที่โค้งอะไรอย่างงี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบางอันที่โอเคผมก็มองว่าสำหรับคนบางคนมันไม่จำเป็นพี่บวกมึงไม่ต้องรู้ขนาดนั้นก็ได้ผมอยากจะแชร์ว่าความรู้ของคณิตศาสตร์เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องรู้เยอะรู้หมดเอาว่าหัวข้อไหนอะที่มันจำเป็นจะต้องรู้ทุกคนแล้วเป็นพาร์ทหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญกับชีวิตเลยนะคือคุณควรจะเอาเรื่องเนี้ยไปแอปพลายใช้กับหลายๆเรื่องเลยแล้วคนจำนวนมากมองว่าเป็นคณิตศาสตร์พื้นฐานแต่ไม่เชี่ยวชาญอย่างเพียงพอก็คือเรื่องของเปอร์เซ็นต์พี่บวงผมคิดว่าในบรรดาข้อมูลคณิตศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยการเข้าใจว่าเปอร์เซ็นต์มันสามารถเอาไปแอปพลายใช้ได้ไม่ใช่แค่กับโลกคณิตศาสตร์โลกการลงทุนหรือว่าศิลปะหรือการเข้าใจการเล่นเกมการประเมินอะไรที่มันเป็นแบบว่า as a whole ทั้งหมดมีเท่าไรสัดส่วนแบ่งยังไงความสมมาตรและความมหัศจรรย์ของทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมารวมอยู่ใน 100% แล้วมึงจะสามารถเอาความรู้ตรงนี้เนี่ยไปใช้ประเมินการลงทุนคร่าวๆใช้เป็นเกราะป้องกันในการที่มึงจะไม่โดนคนอื่นหลอกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมคิดว่าเป็นความรู้พื้นฐานเรื่องของเปอร์เซ็นต์เงินที่เด็กการเงินเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือน passive skill แต่ว่าคนข้างนอกที่มันไม่เคยรู้เรื่องการเงินหรือเรื่องเปอร์เซ็นต์กับการลงทุนเนี่ยพอมันไม่เห็นภาพนี้นะมึงไม่เข้าใจพื้นฐานที่จะใช้เป็นตัวรากในการที่จะไปดูว่าเฮ้ยอันไหนมันเป็นการลงทุนหลอกอันไหนมันพูดโอเวอร์โอวังอันไหนมันสมเหตุสมผลพี่บวงเคยพูดเรื่องนี้ใช่ไหมผมอยากให้พี่บวงแบบว่าแนะนำคนทางบ้านคร่าวๆไม่ว่าจะเป็นเด็กอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องการลงทุนหรือเป็นผู้ใหญ่ก็ได้อาจจะเป็นรุ่นแม่มึงว่าป้องกันตัวเองหรือเข้าใจได้ว่าโลกนี้การลงทุนเปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่เท่าไหร่แบบไหนเนี่ยโอเวอร์โอวังความสมเหตุสมผลอยู่ตรงไหนยังไงเข้าใจพื้นฐานการลงทุนก่อนการลงทุนเนี่ยทุกคนเนี่ยมีต้นทุนใช่ไหมแล้วทุกคนหวังว่าจะได้กำไรจากการลงทุนเพราะฉะนั้นหมายความว่าคุณเริ่มต้นด้วยเงินเท่าไหร่คุณหวังว่าถ้าคุณเอาไปลงทุนหลังจากลงทุนเสร็จคุณจะต้องมีเงินเยอะกว่าจุดเริ่มต้นมันควรจะเป็นอย่างนั้นอันนั้นคือได้กำไรถ้าน้อยกว่าก็คือขาดทุนอันนี้คือหลักการง่ายๆทีนี้เนี่ยคุณจะวัดยังไงล่ะว่าแล้วใครลงทุนได้เก่งกว่ากันคุณก็ต้องวัดที่ว่าใครลงทุนได้กำไรถูกปะเพราะว่ามันวัดตัวเงินไม่ได้เช่นผมบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยผมลงทุนผมได้กำไร50 บาทคุณก็อาจจะบอกว่าไอ้เชี่ยลงทุนทั้งปีได้กำไร50 บาทเหรอกูลงทุนทั้งปีกูได้กำไร10,000ตัวเลขเอามาวัดกันเนี่ยมันวัดกันไม่ได้เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าต้นทุนเนี่ยคุณลงไปเท่าไหร่แต่ว่าถ้าคุณมาปรับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ว่าใครจะมีเงินเยอะเงินน้อยแค่ไหนเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันปรับให้ทุกอย่างมันเท่ากันอย่างเช่นผมบอกว่าผมมีเงินต้น100 บาทผมไปลงทุน1ปีปรากฏว่า1ปีผ่านไปเนี่ยเงินผมมี200 บาทเท่ากับว่าผมได้กำไรมาอีก100 บาทใช่ไหมถามว่าผมได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์เอากำไรมาคิดกับต้นทุนเปรียบเทียบกันว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่ง100 บาทของ100 บาทมันก็คือ100%หมายความว่าผมสามารถสร้างกำไรภายใน1ปีได้100%ถ้าคุณมีเงิน1ล้านบาทคุณลงทุน1ปีผ่านไปเงินกลายเป็น1,100,000 บาทเท่ากับคุณได้กำไร100,000 บาทเอามาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กำไรของคุณเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนแล้วเนี่ยคือ10%เมื่อเปรียบเทียบกันเนี่ยผมเนี่ยทำกำไรได้100%แต่คุณทำกำไรได้แค่10%อันนี้มันก็อาจจะสามารถพูดได้ว่าผมเนี่ยเก่งกว่าคุณในด้านการลงทุนจริงๆเราไม่สามารถพูดได้ง่ายๆแค่ว่าเฮ้ยเราได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเขาเราเก่งกว่าเขาแน่ๆมันมีรายละเอียดเยอะแต่ว่าอันนี้พูดให้เข้าใจคร่าวๆว่าทำไมเปอร์เซ็นต์มันถึงสำคัญเพราะว่าเมื่อเรารู้แล้วว่าการคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นการทำให้ตัวเลขทุกอย่างมันเท่าเทียมกันเนี่ยเราก็จะมาสู่คำถามต่อไปได้ก็คือแล้วคนที่แม่งรวยที่สุดในโลกจากการลงทุนมันทำกำไรได้ปีละกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นตัวเลขที่มันใช้อ้างอิงได้ดีมากนะคุณจะได้พอเข้าใจได้ไงว่าไอ้เชี่ยขนาดคนที่รวยอันดับ1ของโลกมันทำกำไรได้ปีละเท่าเนี้ยแล้วมึงเป็นใครมึงคิดว่ามึงจะทำกำไรได้เยอะกว่านั้นเพราะว่าถ้าคุณทำอะไรได้เยอะกว่านั้นคุณก็เป็นคนที่รวยที่สุดในโลกไงตัวเลขมันไม่โกหกมันแค่นั้นเลยครับมันไม่มีการใช้ความเชื่อ1มันก็คือ1 2มันก็คือ2คุณไม่ต้องฟังผมก็ได้คุณไปเสิร์ชเลยว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยทั้งชีวิตเขาเนี่ยเขาได้กำไรปีละกี่เปอร์เซ็นต์ผมลองเสิร์ชดูให้เห็นเลยสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนที่พีคเนี่ยจะอยู่ที่30ต้นๆอันนั้นคือช่วงพีคช่วงแบบว่าโอ้โหตึงๆขึ้นไปอยู่เบอร์1เนี่ยเสิร์ชตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าเฉลี่ยแล้วตั้งแต่ปี1964ถึง2024นานมากนะ
เรียกว่า60ปีประมาณ60 ปีย้อนหลังเหรอเฉลี่ยย้อนหลัง60ปีที่ผ่านมาวอร์เรนบัฟเฟตได้ปีละ20% 20นะ19.9% 20%ต่อปี อันนี้คือคนที่รวยโคตรๆอันดับต้นๆของโลก แล้วมีใครก็ไม่รู้มาบอกคุณว่าเฮ้ยเอาเงินมาให้ผมเดี๋ยวผมไปลงทุนให้ได้ปีละ500%มันไม่มีทางเป็นไปได้คุณเข้าใจไหมมันง่ายแค่นี้เลยครับ อันนี้คือวิธีการใช้ตัวเลขในการเปรียบเทียบว่าใครโกหกไม่ต้องมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ต้องมีความโลภเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ต้องมีความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องคนที่รวยที่สุดได้ปีละ 20% แค่เขามาบอกว่าเขาสามารถทำเงินให้คุณได้ปีละ 10% น่ะแม่งก็แทบจะโม้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแค่ว่าเกินกว่า 20% น่ะมันก็คือเรื่องโม้เหม็นแล้วไม่งั้นเขาก็ต้องเป็นวอร์เรนบัฟเฟตต์นั่นแหละที่มาบอกคุณว่าเฮ้ยคุณเอาเงินมาให้ผมเดี๋ยวผมจะทำเงินให้คุณปีละ 20% ในความเป็นจริงในทาง practical เนี่ยผมต้องบอกว่ามันไม่ได้ยากนะกับการลงทุนแล้วคุณได้มากกว่า 20% ใน1ปีมันไม่ได้เป็นเรื่องยากผมเคยทำได้มากกว่าหลายๆคนที่ทำได้มากกว่าก็มีเยอะแยะมากมายแต่ไอ้ที่มันยากคือไอ้ตัวเลข20เนี่ยมันคิดเฉลี่ยแล้วว่าปีที่วอร์เรนบัฟเฟตต์ได้พีคๆบางปีอาจจะ100 กว่าเปอร์เซ็นต์300%เงี้ยบางปีอาจจะซบเซาปีนั้นอาจจะขาดทุนแต่เขาถัวเฉลี่ยมาแล้วว่ามันคือ20กว่าไงมันยากนะเว้ยกับการที่มึงจะเมนเทนลงทุนแบบเขาเรียกว่า compound interest การทบต้นแบบว่ามหากาพย์มากถ้าเกิดว่ามึงจะทำกำไร 20% แบบเฉลี่ยได้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวๆทุกปีนะนี่คือเรทของเบอร์ 1ของโลกเพราะว่าสิ่งสำคัญคือระยะยาวครับสิ่งสำคัญไม่ใช่ระยะสั้นคนเราเนี่ยเก่งกันวัดที่ระยะยาวและสภาพเศรษฐกิจของโลกคุณก็เห็นตลอด100ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นหรือเศรษฐกิจมันไม่ได้ดีตลอดหรือว่าคุณไม่ต้องไปศึกษาประวัติศาสตร์คุณไม่ต้องไปศึกษาเศรษฐกิจต่างชาติก็ได้เอาแค่ว่าประเทศไทยอ่ะเศรษฐกิจมันไม่ได้ดีตลอดมันมีช่วงที่เศรษฐกิจมันดีและมันมีช่วงที่เศรษฐกิจมันแย่แต่ว่าในระยะยาวทั้งชีวิตคุณอ่ะคุณจะได้กำไรทุกปีได้ยังไงคุณก็ต้องเป็นคนที่เก่งมากๆคุณต้องเป็นคนที่โอเคช่วงเศรษฐกิจมันดีคุณสามารถกอบโกยได้เยอะช่วงเศรษฐกิจมันแย่คุณรู้จักอดทนอดกลั้นคุณรู้จักรอและสิ่งสำคัญก็คือคุณรู้จักว่าดูยังไงวัดยังไงตอนนี้เศรษฐกิจแย่แล้วไม่ใช่ว่าแค่ฟังเขาว่าเฮ้ยช่วงนี้เศรษฐกิจดีช่วงนี้เศรษฐกิจแย่คุณต้องมีวิธีแยกแยะด้วยมันต้องมีตัวบ่งชี้ว่าอะไรคือจุดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคอันนี้เศรษฐกิจแย่แล้วต้องระวังแล้วเรื่องการลงทุนอันเนี้ยมันเป็นตัวเลขที่ผมคิดว่าเด็กการเงินน่ะมันรู้กันโดยพื้นฐานอยู่แล้วแต่พอเราจบออกมาแล้วเราเห็นว่ามันมีคนรอบตัวแล้วเว้ยมันก็เป็นคนเก่งนะแต่ว่ามันไปเก่งสาขาอื่นไงแล้วก็มาพลาดกันโดนหลอกการลงทุนอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เด็กการเงินอยากจะแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ากูจะสรุปอะไรให้มึงเข้าใจง่ายๆอันเนี้ยต่อให้มึงไม่ฉลาดมากมึงก็ต้องน่าจะเข้าใจแล้วก็เอาไปแอพพลายใช้ได้ว่าเฮ้ยระดับโลกนะมาลงทุนกันระยะยาวเฉลี่ยทุกปีเนี่ยปีละ 20-30% นี่คือระดับโลกในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยฝากธนาคารคือ 1% โดยประมาณนะแบบมีหลากหลายโปรแกรมอะถ้าเป็นการลงทุนแบบซื้อพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าอะไรที่แบบมันเซฟมากๆเนี่ยมันก็จะอยู่ราวๆกำไรปีละประมาณ 5% ถึง 10% หุ้นก็ประมาณเนี้ยหุ้นดีๆก็ 5-10% ในการให้ปันผลเพราะฉะนั้นถ้ามันมีคำแนะนำอะไรหรือการลงทุนอะไรที่มันเป็นลงทุนแบบด้วยเงินอย่างเงี้ยนะไม่ได้เป็นการทำธุรกิจนะแล้วมันมาแบบ 50% ทุกเดือน 50% ทุกเดือนนี่แสดงว่าต่อปีคือเท่าไหร่ฮะพี่บวงคูณ12 52 60 50% ทุกเดือนคือปีหนึ่ง600%แปลว่าถ้ามันบอกมึงว่า 50% ทุกเดือนนะมึงเอาเงินให้มันด่าพ่อมันเลยแม่งเอาเงินมึงไปแน่นอนไอ้เหี้ยมันไม่กลับมาหามึงแน่นอนมึงรีบด่าพ่อมันเลยถ้าสมมุติมันบอกว่ามันหาเงินให้มึงได้เดือนละ 50% อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มิจฉาชีพหรือว่าคนที่หวังจะมาหลอกเงินคุณเนี่ยเขาจะใช้เทคนิคหรือทริคนี้ในการหลอกคือตะกี้เนี่ยสิ่งที่ผมกับพี่บิ๊กพูดไปเนี่ยผมพยายามเน้นย้ำนะว่ากำไรเนี่ยเราต้องดูระยะเวลาที่กำไรมันสามารถสร้างได้ด้วยเราเน้นย้ำว่าเวลาพูดคุยกันเนี่ยพื้นฐานที่เขาจะใช้กันคือต่อปีอันนี้สำคัญแต่ว่าเทคนิคเนี่ยมันเป็นเทคนิคที่คนใช้กันก็คือใช้เป็นต่อเดือนหรือต่อสัปดาห์มาล่อเพราะว่ามึงคำนวณไม่เป็นมึงก็จะงงไปหมดใช่การที่คุณบอกว่าคุณได้กำไร 10% ต่อเดือนกับคุณได้กำไร 10% ต่อปีเนี่ยตัวเลขไม่เท่ากันนะห่างกันเยอะมากใช่เพราะคุณอย่าลืมว่า1ปีมี12เดือนถ้าคุณบอกว่า 10% ต่อเดือนแล้วคุณจะเอาไปคิดเป็นปีเนี่ยคุณก็ต้องคูณ12เข้าไปมันคือ12เท่าเพราะฉะนั้น 10% ต่อเดือนมันคือ 120% ต่อปีซึ่งมันก็เกินตัวเลข 20% ที่ตะกี้ผมบอกคุณไปเยอะมากๆใช่ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังถ้าเป็นเด็กที่ได้เรียนพื้นฐานโลก
การลงทุนได้รู้ว่าอัตราการแลกเปลี่ยนการเปลี่ยนไปของดอกเบี้ยธนาคารตั้งแต่ยุคสมัยพ่อแม่เราที่มันเคยไปพี่บุ๋เคยได้ยินไหมมันมียุคหนึ่งอะดอกเบี้ยมันเคย 10% นะมึงฝากธนาคารธรรมดามึงเอาเงินไป ใช่ วางไว้อะรุ่นอากงอาม่าเราอะเขาบอกว่าบางคนนะมีเงินเย็นๆนะมึงไม่ต้องทำหาอะไรอะมึงเอาเงินไปฝากธนาคารนะธนาคารเอาเงินไปหมุนอาจจะได้เพิ่มอีกอะแต่ว่าไอ้คนฝากแค่ฝากออมทรัพย์ธรรมดามึงก็นั่งอู้ฟู่อยู่บ้านแล้วมึงรับ 10%อะสมัยก่อนนะ ใช่ แล้วมันก็ คือว่าโอ้ ก โห กลไกมันก็จะผลักไพให้มันเจอราคาที่มันเหมาะสมที่สุดระหว่างการที่ธนาคารจะต้องยืมเงินเราแล้วเขาต้องเอาเงินเราไปปล่อยต่อเขาก็ต้องหาแก็บตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นนี่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่หลายๆคนชอบลงทุนในหุ้นธนาคาร เพราะว่ามันเป็นบริษัทหนึ่งที่กินอยู่บนแก๊ปตลอดไม่มีทางเข้าเนื้อมึงจะมีคูชั่นในการกินอยู่เสมอ อยากจะให้ทุกๆคนมีความรู้ตรงนี้เอาไว้ว่าอ่ะเทียบ 5% 10%นะระดับโลก 20-30% ประมาณนี้ ถ้ามันมีอะไรมามันแปลกๆอะก็เอะใจนิดหนึ่ง แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่ผมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะมองข้าม คือ ก็คือเบื้องหลังตัวเลขต่างๆ เบื้องหลังกำไรต่างๆ มันได้กำไรมาได้ยังไง ธุรกิจทุกธุรกิจบนโลกเนี้ยครับมันจะได้กำไรอ่ะมันต้องมีประโยชน์นึกออกปะมันต้องขายอะไรสักอย่างที่มีประโยชน์ บริษัทเป๊ปซี่จะได้กำไรแม่งขายเป๊ปซี่ไง อืม ถูกไหมหรือว่าบริษัท Apple แม่งได้กำไร มันขายมือถือมันขาย AirPods ไงแต่ถ้าสมมุติเขาบอกว่าเฮ้ยคุณเอาเงินมาเดี๋ยวผมไปลงทุนนี่นั่นนู่นได้กำไร แล้วคุณถามเขาว่าเอาไปลงทุนขายอะไรเหรอแล้วเขาไม่สามารถตอบคุณได้อะมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเขาอะจะหลอกคุณ ธุรกิจมันทำอะมันก็คือมันต้องขายอะไรสักอย่าง อืม ขายบริการมันก็คือขายครับ สมมุติว่าคุณทำธุรกิจขายบริการ อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงธุรกิจบริการทางเพศนะ อ่า คือการบริการมันก็มีเยอะแยะ แต่สุดท้ายมันก็คือการขายอะไรสักอย่างที่มันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น มีประโยชน์มากพอจนคนเห็นค่าพอที่จะเอาเงินมาจ่ายเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณจะเอาเงินไปลงทุนแล้วเขาไม่สามารถบอกได้ เขาไม่สามารถพูดให้คุณเห็นภาพได้ว่าสิ่งที่คุณจะไปทำเนี่ยมันคืออะไร มันก็คือเขาจะมาโกงคุณนั่นแหละ มันไม่มีทางที่เขาจะสร้างกำไรได้ อันเนี้ยเป็นที่มาของ Ponzi Scheme หรือถ้าเป็นในไทยเราก็จะได้ยิน หรือรู้จักกันในคำว่าแชร์แม่สมอย โอ้ คือแชร์แม่สมอยนี่ไม่มีอะไรเลย เป็นการเอาเงินคนมาหมุน สมมุติว่าผมบอกพี่บิ๊กว่าเฮ้ยพี่บิ๊กเอามาให้ผม1,000เดี๋ยวผมคืนให้พี่บิ๊ก1,200ผมได้มา1,000ปุ๊บผมก็เอาไปคืนคนก่อนหน้าที่เคยบอกว่าเฮ้ยเชี่ยกูขอมึง500ได้ป่าวะเดี๋ยวกูคืนเป็น600บอกคนอื่นมาก่อน ผมบอกว่าขอยืม500เดี๋ยวคืน600แล้วผมบอกพี่บิ๊กว่าผมขอยืม1,000คืน1,200ผมได้มา1,200จากพี่บิ๊กผมไปคืนเขา600เขาก็แบบเฮ้ยเชี่ยคืนไว เป็นไง แถมคืนเยอะด้วย อ่า กูเอาให้มึงอีก 2,000 ได้ปะแล้วมันก็หมุน มันไม่มีการทำธุรกิจ มันไม่มีการขายอะไรที่เป็นประโยชน์ มันไม่มีกำไรจริง อ่า ๆ แต่มันคือการหมุนเงินสุดท้ายแล้วครับ ถ้าคุณใช้ตัวเลขเป็นหลัก การหมุนเงินนี้มันจะมีจุดจบ มันจะไม่มีทางที่จะมีเงินพอจ่ายทุกคน เขาถึงได้บอกว่าลูกช้าจ่ายรอบวง เพราะไอ้คนสุดท้ายที่โดนยืมไปหมุนน่ะไม่มีทางที่คนยืมจะมีเงินไปเหลือจ่าย เพราะว่ามันต้องจ่ายคนก่อนหน้าไปแล้ว นี่คือ Ponzi Scheme หรือว่าแชร์แม่ชะม้อย เรียกว่ารูปแบบการทำงานแบบพีระมิดที่เราเคยได้ยินกันน่ะคือจริงๆมันอาจจะมีความแตกต่างในรายละเอียดปลีกย่อย แต่ว่าโดยรวมแล้วอะคอนเซปต์มันคือคอนเซปต์เดียวกัน อีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมันเข้าถึงยากกับการเล่น leverage กับ option ในตลาดการลงทุน ซึ่งถ้าคุณไม่เข้าใจศัพท์สองคำนี้เป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าศัพท์สองคำนี้ถูกสร้างมาโดยมีเป้าหมายให้คนไม่เข้าใจแล้วก็เอาไว้ดูดเงินคน แต่เมื่อก่อนมันเข้าถึงยาก เพราะว่าเมื่อก่อนตลาดหุ้นมันมีเรื่องของข้อจำกัดทางเทคโนโลยีด้วย หรือว่าเรื่องของข้อจำกัดทางกฎหมายอะไรต่างๆ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคือเทคโนโลยีแม่งก้าวไกลแล้วกฎหมายมันก็ค่อนข้างปล่อยให้ผู้คนเข้าถึงการลงทุนได้ง่ายแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณโหลดแอปการลงทุนมาคุณเห็นโฆษณาจากใน Facebook เข้ามาถึงแม่งก็มี leverage มี option จ่าแล้ว2ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าอย่าไปแตะครับถ้าคุณไม่รู้เรื่องการลงทุนเลยอย่าไปแตะผมไม่ได้จะบอกว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีนะแต่ผมจะบอกว่ามันเป็นเครื่องมือที่คุณต้องรู้จักวิธีใช้มันเป็นอะไรที่ ถ้า มัน ให้ ยากอ่ะ ให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพอะเลเวลเลทกับออปชันไม่เหมือนปืนอะคุณหยิบปืนไปให้เด็กไม่ได้ถูกปะเด็กแม่งไม่รู้อิโหนอิเหน่แม่งหยิบปืนไปยิงใครไม่รู้ตาย ของมันแรง แต่ว่าในมือของคนที่รู้ว่าปืนแม่งทำงานยังไงใช้ยังไง มันใช้ประโยชน์ได้ วิธี เยอะ รักษาทำยังไงมันใช้ประโยชน์ได้ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเตือนไว้ก่อนว่า leverage กับ option ถ้าคุณเป็นมือใหม่ ศึกษาได้แต่อย่ายุ่งเด็ดขาด ถามว่าหลักการมันคืออะไรครับ leverage กับ option ผมไม่ชัวร์ว่า option คือยังไงแต่คล้ายๆกัน มันคือการทำให้คุณสามารถลงทุนได้เยอะกว่าเงินที่คุณมี สมมุติคุณมี100 บาทคุณสามารถลงทุนได้ 100,000 บาทเลย ก็คือไปกู้มาลงทุนนั่นแหละพูดง่ายๆอ่ะ ในเมื่อคุณไม่มีเงินนั้นน่ะแล้วคุณสามารถลงได้ก็คือคุณไปกู้มาใช่อย่างที่บิ๊กบอกซึ่งถ้าไปกู้มาแล้วมาลงทุนถ้ามันได้กำไรมันก็ดีถูกไหม
ราะถ้ามันได้กำไรเงินต้นคุณไม่หาย คุณมีเงินไปคืนเขาตอนที่คุณได้กำไร คุณเอาเงินที่คุณกู้มาไปคืน แล้วคุณก็เก็บกำไรของคุณไว้ คนก็จะคิดว่าแบบเฮ้ยเชี่ยอันนี้ได้เงินฟรีดิก็ไปกู้มาแล้วเล่นหุ้นแล้วได้กำไร แต่คุณอย่าลืม คุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะได้กำไรหรือขาดทุน โดยเฉพาะว่าถ้าคุณไม่มีความรู้คุณแค่ซื้อตามคนอื่นเห็นแบบโอ้ยกำไรเยอะซื้อคุณก็ซื้อตาม แล้วถ้าสมมุติคุณขาดทุนขึ้นมาทำยังไงล่ะ ก็เงินมันไม่ใช่ของคุณตั้งแต่ทีแรกอ่ะมันเป็นเงินของคนอื่นที่คุณยืมมา อืม ถ้าคุณขาดทุนคุณก็ต้องไปคืนเขาแต่คุณขาดทุนโดยที่คุณไม่มีเงินต้นเป็นของตัวเองด้วยซ้ำมันก็คือคุณล้มละลายหมดตัว อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับตลาดหุ้นเกาหลีเมื่อไม่นานมานี้ ที่อยู่ๆเนี่ยหุ้นเกาหลีแม่งดำดิ่งเหมือนหัวปักตกลงมาเหมือนแบบว่าเครื่องบินแม่งปีกหักประชาชนในประเทศเกาหลีรวมถึงประชาชนทั่วโลกแหละที่แบบว่าเข้าถึงตลาดหุ้นเกาหลีได้เข้าไปซื้อครับและไม่ได้ซื้อด้วยเงินของตัวเองแต่ซื้อด้วยเลเวลเลจซื้อด้วยเงินที่กู้มาแล้วอย่างที่ผมบอกถ้าสมมุติว่าคุณขาดทุนไอ้เงินที่กู้มาคุณก็ไม่มีเงินไปคืนเขาคนให้กู้เนี่ยเขาจะโง่ไหมเขาก็ไม่โง่ใช่ไหมเขาก็ไม่รอให้คุณขาดทุนก่อนหรอกเขาก็ไม่รอให้คุณขาดทุนจนไม่มีเงินไปคืนเขาสิ่งที่คนให้กู้เขาทำก็คือเขาจะกำหนดไว้เลยว่าเฮ้ยอันนี้มึงกู้กูมานะแล้วมึงจะเอาไปเล่นหุ้นใช่ไหมถ้าราคาหุ้นมันตกกูบังคับขายเลยนะรักษาต้นทุนของเขาไงเขาไม่ยอมเสียเงินฟรีอันนี้มันเลยเป็นคำที่คุณจะได้ยินกันก็คือคำว่า force sale force แปลว่าบังคับ sale แปลว่าขายบังคับมึงขายแล้วเขาไม่ได้มาบังคับโดยการเอาปืนมาจ่อหรือแบบมาล็อกคอคุณแล้วก็บอกมึงขายเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เขาเขียนเข้าไปในระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือว่าแอปที่คุณใช้เลยสมมุติว่าคุณกดเข้าไปว่าคุณจะใช้ leverage เนี่ยเขาจะมีบอกเลยนะว่าถ้าหุ้นมันตกลงมาเหลือเท่านี้มึงโดนบังคับขายเลยนะพอคุณกดตกลงไปก็คือคุณตกลงรับข้อเสนอของเขาแล้วไงหุ้นมันตกปุ๊บโปรแกรมมันก็จะขายหุ้นให้คุณแล้วเงินมันก็จะคืนเจ้าของทันทีส่วนที่คุณขาดทุนคุณก็ต้องรับไว้แต่เพียงผู้เดียวมันเลยเป็นปัญหาเมื่อหุ้นมันตกราคาหุ้นเนี่ยมันขึ้นจากการที่มีคนซื้อเยอะๆและมันลงจากการที่มีคนขายเยอะๆพอคนมันเข้าไปใช้เลเวลเลจพอคนมันเข้าไปยืมเงินเยอะมากๆเนี่ยมันเหมือนเป็นสโนว์บอลคนแรกที่มันโดนบังคับขายมันมีผลทำให้หุ้นมันตกพอหุ้นมันตกคนที่2แม่งก็โดนบังคับคนที่3แม่งก็โดนบังคับมันเลยแบบล้มเป็นโดมิโนเลยครับคือเนี่ยที่บิ๊กโพสต์ข่าวเนี่ยผมไม่รู้นะว่าจำนวนคนที่โดนฟอร์สเซลเนี่ยมันเยอะแค่ไหนแต่เห็นเขาบอกว่าคนหมดตัวเป็นแสนนะที่เกาหลีอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ใหญ่ระดับโลกแล้วก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วแต่มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ครั้งแรกไอ้เรื่อง leverage เนี่ยคนที่อยู่ในวงการการเงินจะรู้ว่าจุดเสียวแม่งไงเหี้ยมึงไม่ยอมเข็ดสักทีมึงวนไปเจอนะมันก็จะมียุคนึงที่มนุษย์มันโดนประเด็นเรื่องของ margin call เนี่ยแล้วก็เจ๊งกันแบบสะเทือนกันทั้งโลกแล้วพอมันผ่านไปเรื่อยๆปุ๊บทุกอย่างสงบนิ่งเศรษฐกิจบูมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เกาหลีล่าสุดดัชนี KOSPI ของเกาหลีพุ่งไม่หยุดเพราะว่าหุ้น AI กำลังไปแรงมากมีหุ้น AI 2 ตัวที่เรียกว่าตัวเด่นตัวดังแล้วพอมันดีจนแบบว่าไอ้เชี่ยมันทำเงินบางคนนี่คูณแบบคูณ5คูณ10คูณ20กันคนที่ไม่มีความรู้จำนวนมากเริ่มกระโดดเข้ามาลงทุนในหุ้นเพียงไม่กี่ตัวหรือหุ้น2ตัวนี้เนี่ยโดยการไปกู้มาเล่นกู้นี่ก็คือกู้แล้วต้องเสียค่าดอกเบี้ยในการกู้ด้วยนะพอไม่ได้ซื้อหุ้นแค่เงินตัวเองเวลาหุ้นลง 10% ไม่เหมือนเดิมตอนแรกเนี่ยลง100 บาทเสีย 10% ก็คือเสีย10 บาทแต่ว่าคุณยังมีเงิน100 บาทเหมือนเดิมแต่คุณไปกู้มา100,000แล้วคุณคิดดูว่าหุ้นตัวเดิมที่คุณลงพอมันลง 10% เหมือนเดิมคุณเสีย10,000นะแต่คุณเสีย10,000แต่ว่าในกระดอมีอยู่100เดียวพี่ชายผมเรียกว่าเป็น middle medium bubble เลยเหตุการณ์นี้มันไม่ได้ลูกใหญ่มากแต่มันเยอะจนเพียงพอที่จะทำให้เจเนอเรชันหนึ่งแม่งซึมหมาแดกไปเลยพี่วงก็คนแม่งก็เป็นแสนที่คุณกระโดดเข้ามาในเรื่องของ margin call แล้วราคาหุ้นที่สะท้อนก็คือเป็นราคาหุ้นที่ over price ไปมากเพราะว่าเงินที่ถมเข้ามาเป็นเงินกู้มาเก่งกำไรกันมากๆสิ่งที่เกิดขึ้นพี่บอกรู้ไหมว่าจริงๆแล้วว่าทุกอย่างยังไปกันอย่างมีปกติสุขบริษัทยังรันดีไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าเขาออกมาพูดเล็กน้อยว่าโอเคมันอาจจะมีชะลอการเติบโตเล็กน้อยแค่พูดแค่นี้การแถลงเล็กน้อยจากทางบริษัทพอคนมันมีคนเริ่มขยับถอนปุ๊บจากที่มันกำลังแบบเหมือนมดแม่งไต่คนแม่งถมเงินขึ้นมาเรื่อยๆพอโดมิโนนี่มันล้มปุ๊บส่วนแรกโดนถอยปุ๊บพอไปแตะไอ้โดมิโนมาร์จินคอลไอ้ฟอสเซลทีเนี้ยหมดเนื้อหมดตัวครับพี่ชายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นอุทาหรณ์ของบับเบิลฟองสบู่ที่เกาหลีในครั้งนี้เนี่ย
ในมุมมองของเด็กการเงินก็คือเข้าใจว่า มันก็ไม่มีเหี้ยอะไรมากไปกว่าไอ้ leverage นี่แหละไอ้กู้เงินมาลงทุนใช่ คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อาจารย์คุณลุงผมที่สอนผมลงทุนมาตั้งแต่แรกก็จะบอกว่าชีวิตนี้มึงจะทำอะไรก็ได้มึงเล่นยาอะไรเหี้ยแต่ว่าอย่าเล่น leverage เลยมึงอย่าไปแตะเล่นปกติค่อยๆรวยพี่ชายดีกว่าใช่ อืม มันเรียกว่าคือมันเป็นความโลภที่บังตา แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณเข้าใจตัวเลขมาแล้วนะเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงมันไม่สมเหตุสมผลที่จะเอามาเล่นเพื่อได้ผลตอบแทนที่น้อย เมื่อเทียบกับความเสี่ยงคือผลตอบแทนมันเยอะอยู่แล้วแหละเพราะมันได้หลายเท่าแต่เมื่อเทียบกับความเสี่ยงแล้วไม่คุ้มเลย โอ้โหนี่นะอ่านนิดนึงนะจากเพจทันโลกกับเทรดเดอร์ KP ครับเป็นคำพูดแปลจากหนึ่งในคนที่ประสบเหตุการณ์นี้เงินที่เก็บมาทั้งชีวิตกว่า40ปีวันนี้ผมเสียมันไปหมดแล้วผมขาดทุนกว่า 2.2 พันล้านวอนและล้มละลายอย่างสมบูรณ์ผมไม่รู้เลยว่าทุกอย่างเริ่มผิดพลาดตั้งแต่ตรงไหนผมเชื่อรัฐบาลและรีบซื้อ Leverage ETF ของ SK Hynix ทันทีที่เปิดตัวผมถึงขั้นขายบ้านเพื่อนำเงินมาเล่นหุ้นสุดท้ายวันนี้ผมสูญเสียทุกอย่างจนหมดสิ้นตอนนี้ทั้งเสียใจทั้งโกรธตัวเองอย่างมากผมโกรธคนที่คอยเชียร์ให้คนอื่นลงทุนในหุ้นจนทำให้มันกลายเป็นเหมือนการพนันบทความนี้ก็มีคนถกเถียงวิจารณ์กันในระดับหนึ่งบางคนก็บอกว่าอ้าวมึงลงเองไปด่าเขาทำไมวะอะไรเงี้ยบางคนก็บอกว่ามันก็มีความรับผิดชอบกันส่วนหนึ่งในมุมของสังคมไหมที่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เนี้ยที่ไต้หวันนี่ก็บับเบิ้ลมาแล้วเพราะว่าที่ไต้หวันมี TSMC แล้ว TSMC เนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับไอ้พวกหุ้นบับเบิ้ลเกาหลีนี่แหละพี่บวงจนคนมันเริ่มพอดแคสต์หลายๆเจ้าของที่ไต้หวันเริ่มออกพูดกันแล้วว่ามึงมาขยันขยอคนในช่องแบบว่าช่องสื่อหลักรัฐบาลจะออกมาบอกประชาชนว่าใครไม่ลงทุนหุ้นวันนี้เป็นคนโง่อะไรเงี้ยเฮ้ยมึงทำแบบนี้ไม่ได้ไอ้เหี้ยมันก็ต้องมีจรรยาบรรณในระดับหนึ่งไหมอะไรประมาณนี้มันมีถึงขนาดนั้นเลยเหรอมันมีถึงขนาดนั้นที่ไต้หวันเล็กน้อยมันเป็นข่าวที่ทะเลาะกันพอดแคสต์เนี่ยคนวัยรุ่นเรามันออกมาบอกว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้มึงพูดเป็นกระแสแบบนี้คนที่มันไม่เข้าใจเลยมันก็ขายรถขายบ้านแบบนี้ลักษณะเหมือนไอ้เหี้ยคนที่เกาหลีอย่างเงี้ยมันก็มีที่ไต้หวันมันเกิดขึ้นว่ามันเป็นฟีเวอร์พี่บวงคนที่มันซื้อ TSMC นะมันเรียกว่ามันหาเพดานไม่เจอเป็นเหมือนสกายร็อกเก็ตอะแม่งขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นแบบบ้าคลั่งขึ้นจนแบบบางคนไม่ต้องทำการเลยหายแล้วอะคือที่มันซื้อ TSMC ไว้เนี่ยเริ่มก็คือแบบอยู่สบายอะพี่บวงอะไรประมาณนี้มันก็อาจจะแบบมีความ positive มากเกินไปแล้วก็พูดเชียร์พูดชมกันไปมากจนสุดท้ายแล้วเนี่ยบับเบิลตลาดหุ้นมันก็มาจากอะไรแบบนี้แหละอันนี้ผมพูดเนี่ยไม่ได้ต้องการจะทำให้คนกลัวการลงทุนแต่พูดให้เข้าใจถึงความเป็นจริงว่าราคาหุ้นจริงๆกับมูลค่าของหุ้นจริงๆเป็นคนละตัวกันพูดถึงหุ้นของ Apple ก็ได้ทุกคนรู้จัก Apple กันหมดสมมติว่าคุณกดเข้าไปดูว่าตอนเนี้ยราคาหุ้น Apple เนี่ยมันก็จะมีตัวเลขหนึ่งที่คนมันยอมซื้อยอมขายกันในราคาเนี้ยอันนั้นคือราคาเป็นตัวเลขให้เห็นแต่ว่ามูลค่าจริงๆมันไม่ตรงกับราคาหรอกจากการเรียนการเงินมาผมกับพี่บิ๊กจบการเงินมาใช่ไหมมูลค่าจริงๆมันจะมีวิธีการหาอยู่เป็นโมเดลซึ่งโมเดลแต่ละโมเดลก็จะแตกต่างกันมันต้องให้เหตุผลได้ว่าทำไมถึงใช้โมเดลนี้โมเดลนั้นคุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าวิธีจะหามูลค่าหายังไงแต่คุณต้องเข้าใจก่อนว่าราคาจริงๆของหุ้นที่มันโชว์ในตลาดหุ้นเนี่ยบางทีมันก็จะเยอะกว่ามูลค่าจริงๆและบางทีมันก็จะต่ำกว่ามูลค่าจริงๆตรงนี้มันขึ้นลงตามอารมณ์คนซึ่งถ้าสมมุติว่าคุณไปซื้อตอนที่ราคามันต่ำกว่ามูลค่ามันก็จะดีถ้าคุณไปซื้อตอนราคามันเยอะกว่ามูลค่ามันก็จะแย่ความเก่งของคนที่เล่นหุ้นเก่งๆเนี่ยมันก็คือตอนที่เขารู้แล้วว่าตอนไหนมูลค่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่และราคาตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วควรจะซื้อไหมด้วยปัจจัยหลายๆอย่างจริงๆมันเหมือนสิ่งอื่นๆแหละครับบนโลกนี้ที่มีให้ทำทั้งหมดกว่าที่คุณจะมาสเตอร์มันได้กว่าที่คุณจะเก่งเนี่ยมันต้องใช้ความรู้ต้องใช้ความสามารถต้องใช้ทักษะและต้องใช้เวลาลงไปกับมันเยอะถ้าสมมุติว่าคุณไม่ลงไปเลยเนี่ยมันก็เหมือนเพิ่งเริ่มเล่นดอทอะคุณยังตีคีย์ไม่เป็นแต่ว่าความบัดซบของตลาดหุ้นไม่เหมือนดอทครับดอทมันยังปราณีนะเวลาคุณกดหาห้องมันหาคนเล่นไม่เป็นมันเล่นกับคุณแต่คุณลงไปในตลาดหุ้นเนี่ยคุณลงไปปุ๊บคุณอยู่ห้องเดียวกันกับพวกที่แม่งเล่นเก่งที่สุดในโลกได้มีห้องเดียวใช่ห้องนี้คือคุณเข้าไปปุ๊บคุณเป็นใครก็ไม่รู้ไอ้วอร์เรนบัฟเฟตต์มันก็อยู่ในห้องนี้กับคุณไอ้คนที่รวยที่สุดมันก็อยู่ห้องนี้กับคุณว่าไงวะหนุ่มhello sir มันก็รอจะแดกตังคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้พูดให้กลัวแต่พูดให้เข้าใจถึงธรรมชาติและมาระวังและถ้าอยากจะเข้าไปคุณก็ต้องใช้เวลาศึกษาเรียนรู้ผมพูดตรงๆว่ามันเป็นเรื่องที่คนเขาไม่คุยกันเหมือนกับเรื่องมีลูกอะพี่วงไอ้เรื่องลงทุนเนี่ยไอ้คนที่ได้คนที่แฮปปี้ตอนดีก็บอกมึงขยันเชียร์ไอ้ตอนนี้แม่งเศร้าแม่งดาร์กตอนที่แม่งนั่งน้ำตาซึมแล้วแม่งแบบว่าหมดตัวไปแล้วมันก็ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะเล่าให้ใครฟัง
คนรุ่นเรากระโดดเข้ามาในช่วงที่ตลาดหุ้นดีสมัยตอนที่เราเรียนอยู่ช่วงนั้นช่วงกำลังขาขึ้นประสบการณ์10 กว่าปีที่ผ่านมาพูดตรงๆว่าคนหลายคนเจ็บตัวเยอะมากแล้วก็เงียบหายไปแล้วก็กลับไปตั้งต้นชีวิตกันใหม่เยอะโดยที่ก็ไม่ได้เอาเรื่องเนี้ยมาหยิบมาพูดกันตรงๆว่าวินเนอร์มันน้อยจริงๆคุณต้องมีความเข้าใจและความต่อเนื่องในการเก็บชั่วโมงบินอะผมใช้คำนี้ดีกว่ามันต้องเก็บชั่วโมงบินเหมือนเล่นดอทอะเหมือนที่ผมบอกเราถึงจะเข้าใจจิตวิทยามนุษย์และการเลือกซื้อจังหวะการเข้าหาอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นผมว่าถ้าคุณไม่ไปแบบเหมือนคำแนะนำ CK อะคือไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลเมืองนอกนะแม่งก็หากองทุนดีๆที่ไว้ใจที่แบบดีกว่าที่จะไปเล่นแยกมันเป็นอะไรที่มันต้องใช้วิจารณญาณเยอะมากในการตัดสินใจ ไม่ได้อยากจะแทงสวนเท่าไหร่แต่ว่า ไอ้พันธบัตรรัฐบาลเมืองนอกก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะ แตกเหรอพี่บงว่า S&P 500แตกเหรอ CK เขาไม่ได้พูดอย่างหนึ่ง อะไร CK เขาพูดถึงพันธบัตรรัฐบาลเมืองนอกมันมีความปลอดภัยจริง อา ไม่เถียง อา มันเติบโตจริงไม่เถียง แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนคุณไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลเมืองนอกโดยเฉพาะเวลาเขาซื้อเขาจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลของอเมริกาใช่ปะคุณต้องเอาเงินไทยไปซื้อเงินอเมริกาไงตรงนี้แหละคือความผันผวนก็ถ้าคุณซื้อตอนเงินอเมริกาแม่งแพงแล้วอยู่ๆเงินอเมริกาแม่งลงต่อให้คุณจะได้กำไรจากเปอร์เซ็นต์ที่เขาให้ปีละ 5%คุณขาดทุนค่าเงิน 10%คุณก็ขาดทุน 5%ตรงนี้เขาไม่พูด เอาจริงๆนะเพราะช่วงนี้เงินค่าเงินผันผวนมากไอ้ช่วงสงครามเนี่ยแบบว่า 10% นี่มีให้เห็นกันรายสัปดาห์รายเดือนนะไอ้ขึ้นลงก็เงิน โอ้คุณไปดูดิเมื่อก่อนน่ะดอลลาร์เคยไปแตะ40เออ ตอนนี้ดอลลาร์เหลือ3330บ้างก็ลงมาเท่าไหร่อะ29 27ก็มีบางทีอะ ไอตอน28 27แล้วคนที่แม่งแลก40ไปซื้อรัฐบาลอะหามันก็เหี่ยวเลยมันก็ไม่เคยแข็งอีกเลยมันวันๆแม่งก็เครียดเลยสัตว์เอ้ย นา ด น อล แล้ว ลาร์แม่งลงหามแม่งอ่อนปวกเปียกเหมือนดอลลาร์เลย ก็ต้องดูหลาย เพราะฉะนั้น ทางต้องดูหลายอย่าง อย่าฟังคนอื่นอย่างเดียว ความ เรี คิ ย ด น คำน รู้ วณ ด้วยตัวเองด้วย อั คื น อ นี้ ฟัง ดี คนอื่นน่ะเป็นเรื่องดี แต่ฟังแล้วสมองต้องประมวล ไม่ใช่ฟังแล้วแบบ โอ้ยเชี่ยคนนี้พูดอย่างงี้เว้ยคนนั้นพูดอย่างงั้นมีชื่อเสียงเชื่อโดนดิ พันธบัตรไทยเราก็มีนะราคาดีบ้างไม่ดีบ้างก็ต้องแล้วแต่รอบคุณก็ไปดูเอาอะแต่ว่าถ้าได้ในระดับแบบสำหรับผมเนี่ย5-6เนี่ย7มันสวยแล้วมันถือว่ามันเป็นปล่อยให้เงินทิ้งเน่าๆไปแบบว่าไร้ค่าได้5-7-8อะผมคิดว่าเป็นเลขที่ดีแล้วถ้าเกิดว่าคุณได้สัก9 10นะการลงทุนถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับผมอะพี่หมวกมีตัวเลขในใจไหมเรื่องของการลงทุนในยุคสมัยนี้เรา expect อะไรได้บ้างมาตรฐานสแตนดาร์ดอยู่ที่เท่าไรอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเฉลี่ยย้อนหลัง10 ปีนะ คุณทำได้ 5% ผมว่าคุณก็ฉลองได้แล้ว หมายถึงว่าทุกปี ทำได้ นะ 5%ฉลองได้แล้ว ผมคิดว่าที่มันพออ้างอิงได้อะมันอ้างอิงจากตลาดอสังหาได้เว้ย ตลาดอสังหามันเป็นตลาดที่มันดูจะเสถียรภาพมันเยอะที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบดีมากๆก็ตาม แล้วตลาดอสังหาเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าคุณสามารถแบบหาได้สัก 7-8% มันคือสวยงามแล้ว แต่ว่ามันก็ต้องหักต้นทุนไง หักต้นทุนมันเหลือประมาณ 5% 3%อสังหาเป็นอย่างหนึ่งที่ทุกคนต้องใช้ถูกปะทุกคนต้องมีที่อยู่ ไม่มีทางที่ทุกคนแม่งจะไม่ต้องการที่อยู่ ใดๆก็ตามมันคือปัจจัย4เพราะฉะนั้นผมว่าเบสอะมันเบสจากตลาดอสังหาได้ อันนี้นะฮะเหตุการณ์เกาหลี ผู้คนเจ็บป่วยล้มตาย ย้ายหนีประเทศ ผิดหวังสิ้นเนื้อประดาตัวกันก็ อืม ก็เป็นข่าวหนึ่งที่คนคุยกันเยอะ แล้วก็ย้ำเตือนฝากกับรุ่นน้องอีกหลาย ๆ ท่านที่คุณกำลังเติบโตมา เราเข้าใจความรู้สึกของการเป็นนักลงทุนเลือดร้อนมั่นใจในฝีมือนะฮะมันมีความรู้สึกที่มันมาอยู่แล้วผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งไม่รู้พี่โบ่งจำได้หรือเปล่าเพื่อนที่ผมเรียนมาด้วยแต่เด็กๆชื่อว่านายกอบชัย จำได้ คุณนายกอบชัยไหม จำได้เลย เป็นเพื่อนที่ผมรัก จำได้ นะคนหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้สนิทมากแต่ผมเลี้ยงตั้งแต่ป .1 เนี่ยเป็นหัวกะทิของห้องที่เราเรียนมาตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยม แล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นหมอพี่หมวกกอบชัยเนี่ยจะมีโควตประจำตัวที่แปะไว้ในเฟซบุ๊กเขาเสมอแล้วผมอะเวลาเข้าไปเยี่ยมในเฟซบุ๊กกอบชัยก็จะอ่านแล้วก็จะสะเทือนแล้วก็เป็นประโยคนึงที่ใช้ได้ตลอดก็คือ ชีวิตเราสุดท้ายจะเคี่ยนโบยจิตวิญญาณอะไรประมาณนี้สักวันหนึ่งมึงจะถึงวันที่มึงโดนเคี่ยนโบย แล้วความที่มึงแบบมึงเก่งเจ๋งอะมันก็ถูกกำราบให้มึงกลายเป็นมนุษย์คนใหม่ อืม เรื่องราวเนี่ยผมว่าพี่บุ๋มก็เคยมี ผมก็มีประสบการณ์เรื่องการลงทุนที่เรียกว่าเข้าไปถึงตับไตไส้พุงนะมันก็แบบเจ็บปวดรวดร้าวเราก็ได้เข้าใจจิตวิทยามนุษย์มากขึ้น ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรนะ แต่ผมได้เห็นมาเยอะแล้ว มนุษย์บางคนไม่สามารถเอาชนะความโลภในจิตใจตัวเองได้จริงๆแล้วก็จะโดนเรื่องพวกเนี้ยทำให้ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างปกติสุข พี่บุ๋มคิดว่าปัญหามันเกิดมาจากที่ว่าเขาไม่มีในส่วนของพื้นฐานการคิดคำนวณไหมมันเป็นปัญหาของคนเจเนอเรชันก่อนด้วยไหมหรือว่าไม่เกี่ยวไอเชี่ยรุ่นใหม่ๆอะ Gen Z ก็โดน ผมว่ามีส่วน
แต่ว่าแน่นอนผมไม่ทราบนะว่ามันเป็นข้อเท็จจริงไหมแต่ว่าผมเห็นมาหลายคนจุดเชื่อมที่ทุกคนมีรวมกันก็คือคิดว่าตัวเองเก่งพอมีอีโก้คิดว่าตัวเองเก่งเนี่ยมันกลายเป็นว่าอีโก้มันมาบังไม่ให้เขารับรู้หรือเรียนรู้อะไรใหม่แล้วมันก็จบตรงนั้น อันนี้คือจุดเชื่อมของทุกคนไม่เกี่ยวของเจเนอเรชันการศึกษาไม่ใช่ใช่เมื่อคุณไม่ยอมรับว่าคุณแพ้มันก็คือคุณจบแล้วเว้ยคุณไม่ยอมรับว่าคุณแพ้คุณไม่ยอมรับว่าคุณผิดพลาดคุณไม่ยอมรับว่าความรู้คุณไม่มากพอมันก็ไม่มีทางที่สมองคุณใจคุณมันจะเปิดรับอะไรใหม่ๆเข้ามาแต่ตอนเด็กๆนี่การตรงยอมรับความพ่ายแพ้เป็นเรื่องที่ยากครับผมมันอับใช่ อายนะมันอับอายครับผมความรู้สึกเข้าใจไหมล่ะพอเราสามารถปลดอีโก้ตัวเองลงได้เนี่ยมันเหมือนสกิลที่เราทำเป็นแล้วอะบางครั้งอะมันกลายเป็นว่าเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงทำไม่ได้ไม่เหมือนตอนขับจักรยานใหม่ๆเนี่ยไอ้เชี่ยมึงขับจักรยานยังไงวะกูขับยังไงกูก็ล้มอาแม่งมันบาลานซ์ยังไงวะแต่ว่าพอเราขับจักรยานไปแล้วอะเราหันไปมองคนที่ขับจักรยานไม่เป็นอะก็คือแบบทำไมมึงขับไม่ได้ก็นี่ไงมึงก็ขึ้นไปขี่แล้วมึงก็ปั่นออกไปสิแต่ว่าคนที่มันขับไม่ได้มันก็ขับไม่ได้แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะสาเหตุไหนเขาถึงไม่สามารถเรียนรู้การขับจักรยานได้แต่ผมเดาว่ามันมาจากอีโก้ในตัวที่เขาไม่ยอมรับว่าแบบเขาเป็นคนที่ไม่มีความสามารถอะมันยอมรับตรงนี้ไม่ได้มันเลยไม่เปิดใจเรียนรู้คือชีวิตมันจะมีวังวนหลายวังวนมันไม่ได้มีแค่วังวนการลงทุนหรอกมันมีอยู่หลายวังวนเลยที่มันจะเคี่ยนตีมึงไปเรื่อยๆมึงไม่สามารถยอมรับตัวเองได้ว่ามึงห่วยแตกมึงโทษอย่างอื่นไงมึงโทษโชคชะตาไงเชี่ยกูเก่งแล้วแต่ที่กูพลาดครั้งเนี้ยเพราะว่ากูซวยเมื่อคุณยอมรับไม่ได้ชีวิตมันก็จะแบบมึงยังไม่จำใช่ไหมไอ้สัตว์มึงก็โดนต่อไป ไอ้แล้วก็แบบเหี้ยจริงสัแม่ตว์งเอ้ยแม่งจริงสัตว์ไอ้เชี่ยกูพลาดครั้งนี้เพราะแม่งอะไอ้เชี่ยเนี่ยแม่งทำกูชีวิตแม่งก็มึงอืมกูไม่สนหรอกเออกูก็เคียนมึงอย่างเดียวเอาจมันเป็นนกว่ามึงจะอย่างเงี้ยคุกเข่าอะเอาจนกว่ามึงจะคุกเข่าอะไอ้เชี่ยเอาจนกว่ามึงจะหมดแรงอะหรือว่าคนมันก็ไม่หมดแรงผมมันก็เดินทู่ซี้ต่อนะเคยเห็นคนที่มันไม่หมดแรงมันก็แบบเดินต่อไปเรื่อยๆมันไม่มีมันก็มีแหละโอเคเราก็เข้าใจได้เพียงแต่อืมเราก็ไม่อยากให้คนที่รับฟังตรงเนี้ยไม่อยากให้มันมีคนแบบนั้นยังหลงเหลืออยู่เพราะว่าใช่มันเป็นชีวิตที่มันทรมานอะไอ้เชี่ยมันไม่ได้สนุกคุณต้องเข้าใจข้อเท็จจริงว่ามนุษย์ทุกคนล้วนเกิดมาไม่มีความรู้ครับไม่ใช่เกิดมาโง่นะความรู้ไม่ได้ส่งต่อจากพ่อแม่มาสู่ลูกได้ผ่านทางแบบว่าพันธุกรรมหรืออะไรทุกคนต้องมาเรียนรู้กันหมดแต่บางคนอาจจะโชคดีมีพรสวรรค์เรียนรู้เรื่องบางเรื่องได้เร็วถึงขนาดนั้นแล้วเขาก็ต้องเสียเวลาเขาต้องลงแรงอืม